นเฮ็ดในน้อยๆก็ได้หลาย แต่เฮาเฮ็ดสิตายสุดท้ายยังขาดเคินสู้งานหนักทุกวันบ่หมานเงิน เส้นทางเดินหมานแต่ใจลาลอยลอตเตอรี่ก็คือจังซื้อทุกงวด งานบุญงานบวชกินทานกลับไป